วันนี้เรายังอยู่ในหุบเขาเมืองฟุตเซิลประเทศเยอรมนีครับ EP ที่แล้วยินได้พาไปชมความงดงามดั่งเทพนิยายของปราสาทนอยชวาสไตน์พระราชวังของพระเจ้ารุชวิชที่ 2 ผู้รักความสันโดษจึงเลือกทำเลที่ตั้งห่างไกลจากผู้คนครับพระองค์ยังมีปราสาทอีกหลังที่อยู่ใกล้ๆกันคือพระราชวังโฮเอิลชวังเกาเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่เคยประทับกับครอบครัวสมัยเมื่อยังทรงพระเยาว์แม้จะเล็กกว่าแต่การออกแบบปราสาทหลังนี้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครประวัติความเป็นมาน่าสนใจมากๆตามยีนมาเที่ยวกันต่อครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้ามิวเซียมเป็นมิวเซียมที่เกี่ยวกับบาวาเรียนคิงนะครับแต่ว่าเรากำลังนั่งเสพบรรยากาศของวิวที่อยู่ตรงหน้าอยากให้ทุกคนได้มารับรู้ความรู้สึกจังเลยว่ามันสวยมากแค่ไหนดูสิมันชิลมากเลยเนาะมีคนลงไปเล่นน้ำด้วยแล้วก็มีน้องเป็ดน้องห่านเต็มไปหมดแล้วคนก็ถ่ายรูปเล่นกันเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยฟีลดีมากอะตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงกับร้อนนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็มีแดดอุ่นๆนี่จะให้ดูพอดีเจอทางลงความน้ำใสจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างนะฮะอันนี้น่าจะเป็นทะเลสาบนะไม่ใช่ทะเลแต่ดูความใสของน้ำสิยูฮัลโหลเย็นไหมวะดูความใสของน้ำสิยูก็เย็นระดับหนึ่งน้ำโคตรใสอะกินได้ไหมน่าลงไปว่ายน้ำเลยอะตีกันเชียงใส่เลยได้ไหมเธอตรงนี้ก็จะมีคนเล่นน้ำนะฮะแล้วก็มีน้องเป็ดน้องห่านลงมาว่ายน้ำด้วยดูตัวเบลเริ่มเลยอะนางจะทำอะไรดูสิทำไมตัวนางใหญ่ขนาดนี้อะอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มลูกนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวแม่นะของแก๊งหรือมันคนละสายพันธุ์วะเอาแหละลูกเอ้ยอ้าวมีขู่กันอีกขู่หมาอีกหนูไปขู่หมาได้ไงลูกไปขู่ใส่หมาอีกอ้าวนางต้องการจะบอกว่านี่ถิ่นนางนะฮะขู่เขาไปอีกเจ้าถิ่นนางเลิศจริงๆนางขู่ยังไม่จบนางยังไม่จบมันคือหงส์หรือห่านนะเธอดุเก่งจังดุเก่งจังและแล้วเราก็มาถึงสถานที่เพิ่มรอยอยากให้สมองกันนิดนึงนะครับกับด้านหลังนี่เลย Museum of the Bavarian Kings นะครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติของ Bavarian Kings นะฮะว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างฮัลโหลเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอข้างในเลยนะเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือเขาไม่ให้ถ่ายรูปจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับข้างในก็จะพูดถึงลำดับของราชวงศ์ต่างๆเนาะแล้วก็ประวัติของแต่ละคนโดยเน้นไปที่กษัตริย์เป็นหลักนะครับของเก่าก็มีให้ดูบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือแล้วก็ออดิโอไกด์ทัวร์นะครับที่ฟังไปแล้วก็เดินไปง่วงคือมิวเซียมข้างในก็ตกแต่งได้ดีนะครับดีไซน์ได้สวยแต่ว่าอาจจะด้วยเนื้อหาของเขาแหละซึ่งมันกลายเป็นว่าเนื้อหามันค่อนข้างน่าเบื่อเพราะว่าข้อมูลมันแน่นเกินไปเวลาเราดูข้อมูลแล้วเรารู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยประกอบกับแอร์เย็นๆเนาะเข้าไปนั่งสับประงกแล้วสับประงกอีกถ้าใครที่เป็นสายแบบศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาเยอะๆเนี่ยอาจจะเข้าใจเลยแต่ยินแบบถ้าได้ความรู้แค่ไหนก็เก็บมาแค่นั้นเน้นสำรวจดูการจัดการมิวเซียมวิธีการสื่อสารเขาแล้วก็ดูสถาปัตยกรรมภายในมิวเซียมนะฮะจริงๆแล้วถ้าเขาสื่อสารได้ด้วยสื่อที่มันแบบมีความเป็นอินเทอร์แอคทีฟสูงขึ้นมันก็จะน่าสนใจมากขึ้นแหละสรุปคือง่วง แต่ก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งว่าราชวงศ์บาวาเรียโดยเฉพาะคิงลุดวิกที่2เนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับ
หงส์ยังไง แต่หงส์ก็เป็นสัตว์ที่สง่างามนะฮะเพราะว่าเห็นนางกลางปีกขู่คนอื่นเมื่อกี้ก็คือนางกลางปีกได้สง่างามมากนะฮะอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่มีมาพร้อมกับกษัตริย์ หรืออาจจะมีมาก่อนกษัตริย์และกษัตริย์เห็นแล้วก็ยกขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ในการออกแบบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็แค่งงว่าเกี่ยวอะไรกับหงส์เพราะถ้าเป็นกษัตริย์ที่อื่นเขาก็จะไปสิงโตเสือมังกรแต่นี้เป็นหงส์นะฮะถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ช่วยไขข้อข้องใจให้หน่อยเด้อทุกคนหลายๆครั้งที่เพื่อนยีนบอกว่ายีนน่ะมาตอนที่ไม่มีแขกเลยพอเข้ามากินปุ๊บเรียกแขกให้เขาเลยตอนแรกยีนมาไม่มีใครนะฮะ0 คนเลยดูตอนนี้นะครับพอยีนซื้อปุ๊บคนต่อคิวซื้อมีคนนั่งกินจ้างไปเป็นนางกวักได้นะฮะจะกินโชว์ให้อย่างแซ่บเลยหลังจากได้ทานมื้อเที่ยงนะฮะก็มีแรงและมีพลังในการท่องชื่อนะฮะของปราสาทที่เรากำลังจะขึ้นไปหลังนี้นะฮะปราสาทโฮเอิลชวังเก่าเป็นภาษาเยอรมันนะฮะถ้าพูดถึงถ้ามาในฟุตเซ่นนะเขาเรียกว่าปราสาทแบบมูนินมูตากับสลอง2 ปีบนะฮะปราสาทนี้นะฮะเป็นปราสาทที่พระเจ้าลุดวิกที่2ทรงประทับเมื่อทรงพระเยาว์นะฮะแต่ว่านอยชวานสไตน์เนี่ยทรงประทับตอนขึ้นครองราชย์อะไรเงี้ยมุมนี้ก็สวยนะฮะเห็นเมืองแต่ว่าต้นไม้บังสู้ๆดูความชันซะก่อนค่อยๆไต่ดูสิมีอะไรให้แวะไหมก็ระหว่างที่ค่อยๆไต่ขึ้นนะฮะก็จะได้ถ่ายรูปวิวเมืองไปด้วยเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนกันที่เห็นตรงนี้ด้านหน้าที่เราว่าคิดเป็นบ้านนะจริงๆแล้วน่าจะเป็นโบสถ์นะหญิงเนี่ยต้องลองเข้าไปดูนะจ๊ะทุกคนข้างในเป็นโบสถ์จริงๆด้วยฮะจะเป็นโบสถ์ที่มีความเรียบง่ายน่าจะไม่ใช่แคทอลิกฮะเท่าที่เดานะครับเพราะว่าถ้าเป็นแคทอลิกเนี่ยดีเทลจะอลังการกว่านี้นะฮะพามาดูแล้วอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าที่นี่คืออะไรนะฮะเดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันไปต่อนะฮะทุกคนทางก็ชันได้ใจมากเลยแต่ก็ค่อนข้างล่มลื่นนะฮะโอเคถึงแล้วทุกคนดูนี่ทางเข้าไม่ใช่ทางเข้าสินี่คือข้างปราสาทโฮเอิลชวังเก่านี่น่าจะเป็นทางเข้านะครับทางขึ้นไม่ได้ธรรมดาเลยเด้อหญิงไม่รู้กี่ขั้นแล้วแบบอย่างชันอ่ะไม่ได้ไกลจ้ะแต่นางชันดูสิอีกนิดนะฮะใกล้ถึงละแวะชมอาคารจากด้านข้างกันนะครับตอนนี้นะฮะก็อยู่ภายในบริเวณของปราสาทโฮเอิลชวังเก่าแต่นี่ประทับใจนี่จ้าอนุสาวรีย์น้องห่านนะฮะเห็นปะแล้วดูวิวตรงนี้สิสุดนะเธอลืมไม่ใช่ห่านนั่นคือหงส์เป็นอะไรกับห่านหรือเปล่าเราเนี่ยนี่คือด้านข้างนะครับสูงอยู่นะประมาณ5 ชั้นไม่รวมชั้นใต้หลังคานะครับตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าโซน The Palace Garden นะครับนี่ทำไมเรารู้เพราะมีป้ายอยู่นี้ไงสมัยก่อนสวยเนาะในรูปเนี่ยมีต้นไม้ไล่ระดับแล้วกระถางเขาไปไหนหมดนะกระถางที่ไล่ระดับเดี๋ยวลองเดินสำรวจกันนะครับชอบตรงนี้จังทุกคนดูนะตรงนี้คือด้านข้างของปราสาทที่เป็นเหมือนรั้วนะครับแต่รั้วเขาจะมีช่องว่างอ่ะดูดิเป็นล็อกวิวสวยเชียดูดิทำไมเขาต้องทำเป็นล็อกมีใครรู้บ้างทำไมเขาไม่ทำเสมอเป็นแถวเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำเป็นร่องเห็นปะเพื่อให้น้ำไหลแทนหลังคาเหรอก็ไม่แน่ใจตอนนี้เราก็น่าจะถึงแถวทางเข้าปราสาทแล้วนะครับนี่แหละน่าจะเป็นทางเข้าแล้วแหละเดี๋ยวเก็บบรรยากาศด้านหน้าให้ดูก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปในปราสาทเพราะว่ามีสิ่งน่าสนใจให้ดูเพียบเบยลองเดินเข้าไปดูนะฮะ
ด้านหน้าก็เป็นอีกฟิลนึงนะฮะเป็นปราสาทที่มีความแบบไม่ได้วิลิสมาหลาแต่ก็มีสไตล์ของตัวเองนะครับชอบโทนสีครับผมสีออกเป็นเหลืองมัสตาร์ดนะฮะเอาอีกแล้วครับทุกคนชอบเข้าข้างหลังเขาอีกแล้วฮะเข้าผิดทางทุกรอบทุกที่มั่วอหลีเฮาเดี๋ยวไปตามหาทางเข้าก่อนนะฮะตรงหน้าอาคารที่เราขึ้นมาด้านหน้าตรงแรกฮะก็คือทางเข้าเลยนะฮะก็จะมีเครื่องตรวจสแกนนะครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะเข้าเวลาต้องเป๊ะมากเลยสล็อตเนี่ยปราสาทโฮเอิลชวังเกาตั้งอยู่ใกล้กับปราสาทนอยชวาสไตน์พระราชวังที่สวยดังเทพนิยายและมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกครับทั้งสองปราสาทตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านชวังเกาใกล้เมืองฟุตเซนทางตอนใต้ของแคว้นบาวาเรียในประเทศเยอรมนีครับพระเจ้าลุดวิกที่2แห่งบาวาเรียทรงประทับที่ปราสาทโฮเอิลชวังเกาแห่งนี้เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ร่วมกับครอบครัวถือเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่ทรงโปรดปรานและทรงใช้พำนักในช่วงที่มีการล่าสัตว์ครับปราสาทโฮเอิลชวังเกานั้นสร้างทับบนปราสาทเก่าของครอบครัวอัศวินซึ่งภายหลังจากพระเจ้าแม็กซิมิเลียนที่2พระบิดาของพระเจ้าลุดวิกได้ทรงถูกพระทัยในทำเลและภูมิทัศน์รอบๆจึงซื้อปราสาทอัศวินเอาไว้และก่อสร้างปราสาทใหม่ขึ้นมาแทนภายหลังจากที่ราชวงศ์บาวาเรียแห่งเยอรมันสิ้นสุดการปกครองวังนี้ก็กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันมีผู้เข้าเยี่ยมชมกว่าปีละ 300,000 คนถูกอกถูกใจผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ศิลปะและสถาปัตยกรรมดั้งเดิมครับตอนนี้ออกมาข้างนอกหลังจากทัวร์เสร็จแล้วนะครับคือเกิดอาการมึนกับข้อมูลแน่นมากโชคดีนะฮะที่ว่าไกด์ทัวร์ตัวเป็นคนนะครับเป็นไกด์ทัวร์ภาษาอังกฤษเขาก็พูดภาษาอังกฤษไปนะฮะเราไม่ต้องฟังออดิโอไกด์เนาะเขาก็อธิบายดีฮะอธิบายได้ละเอียดมากทำกันบ้านเรื่องข้อมูลมาดีมากมาถูกรอบมากๆเลยเขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปนะครับฉะนั้นก็คือว่ามันจะต้องเป็นประสบการณ์ที่เข้าไปเก็บเกี่ยวเองนะฮะเลยไม่สามารถเก็บภาพมาให้ทุกคนดูได้นะแต่ทุกคนมาทุกคนก็จะแบบสวยจริงอะโดยเฉพาะปราสาททั้งสองปราสาทเนาะของคือออริจินอลอะฮะไม่ใช่ของแต่งเติมหลายๆชิ้นคือของออริจินอลตัวไหนที่เคยเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ยังเป็นเฟอร์นิเจอร์หนังแบบมีรอยแตกๆขาดๆอยู่เลยใครที่ได้มีโอกาสมาแล้วอยากเห็นปราสาทสวยๆก็แนะนำให้มาฟุตเซนนะฮะที่ผมติดค้างไปว่าทำไมเนาะถึงมีหงส์เยอะจังเลยลุงไกนะเขาก็บอกว่าท่านชอบหงส์มากเพราะว่าเป็นสัตว์ที่สง่างามท่านเลยใช้เป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์นะครับได้ไขปัญหาเรื่องหงส์จากคุณลุงไกนี่แหละนอกจากนี้นะฮะลุงไกก็บอกว่าคนที่เป็นคนคิดที่จะดีไซน์ส่วนต่างๆเนี่ยก็คือพระบิดาของพระเจ้าลุดวิกที่2นั่นแหละฮะเป็นคนที่มีไอเดียในการสร้างนู่นสร้างนี่เต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นปราสาทโฮเอ็นชวังเกานะฮะเหมือนกับว่าพระเจ้าลุดวิกที่2เนี่ยจะทรงเสียชีวิตนะฮะเมื่ออายุประมาณ40ถูกผิดไม่รู้นะอันนี้แค่พยายามจับใจความจากการแปลจากพี่ไกนะครับไม่ใช่พี่ไกสิลุงไกก็ไม่มีการระบุสาเหตุที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวมั้งนั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องราวของเชื้อพระวงศ์บาวาเรียแล้วก็ปราสาทที่เป็นที่เรื่องชื่อในฟุตเซนเยอรมนี